ผมฟิลิปไฟเนอร์นะครับเป็น CEO จาก Asia Pacific Botech ครับก็ดูแลทุกประเทศตั้งแต่ญี่ปุ่นไปถึงนิวซีแลนด์เลยครับก็ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมกับทุกท่านในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคปภ.ที่ให้โอกาสผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับสำหรับท่านที่รู้จัก Botech นะครับก็น่าจะคุ้นเคยกันบ้าง Botech ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรม InsurTech นะครับที่เรียกว่าเราก็มีหน้าที่ในการจะช่วยปิดช่องว่างในเรื่องของการให้บริการได้ความคุ้มครองนะครับเพื่อจะได้ให้ความคุ้มครองที่ถูกต้องและเหมาะสมกับผู้บริโภคของเราตามที่เขาต้องการในอุตสาหกรรมนี้นะครับเราก็อาศัยการเชื่อมต่อกับส่วนอื่นนะครับเราก็เป็นผู้เล่นที่เป็นจุดเชื่อมต่อที่ทำงานระหว่างองค์กรขนาดใหญ่กับบริษัทประกันภัยนะครับก็หวังว่าในวันนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้แชร์เกี่ยวกับการทำงานของเราว่าเราใช้คลาวด์ทำงานยังไงบ้างครับขอบคุณทั้งแม็กซิมแล้วก็ฟิลิปนะครับผมชื่อประกาศสารก้านะครับก็เป็นพาร์ทเนอร์จาก Oliver Wyman ก็เป็นบริษัทผู้ให้คำปรึกษาทางด้านคำปรึกษาทางธุรกิจนะครับกับธุรกิจธนาคารในเซาท์อีสต์เอเชียคุณมีมุมมองว่าในอนาคตเนี่ยมันทิศทางมันจะเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าอย่างที่คุณบอกเราต้องเปลี่ยนผ่านมาจากระบบเก่ามาระบบใหม่นะครับเมื่อก่อนก็เป็นระบบเก่ามีเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ในบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมาอยู่ที่คลาวด์แล้วปัจจุบันจะเป็นยังไงแล้วอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปบ้างครับผมคิดว่าโลกของเราในปัจจุบันนี้นะครับเวลาเราเริ่มทำอะไรบางอย่างนะวันนี้เนี่ยแน่นอนก็คือมักจะไม่ใช่คนแรกหรอกแต่ว่าคือแน่นอนเราก็ทำกันถ้าเกิดถามเรื่องคลาวด์เนี่ยก็คงไม่ได้บอกว่าสร้างคลาวด์เราต้องถามว่าใช้คลาวด์ไหนกันนะครับก็คงไม่ได้สร้างใหม่ตั้งแต่ต้นเนาะแต่ว่าเราก็มีผู้ให้บริการที่เป็นระบบเก่าที่เขาพยายามจะหาวิธีในการที่จะเริ่มถ่ายโอนจากระบบเก่ามาสู่ระบบใหม่นะครับก็คือแน่นอนก็ทุกอย่างมันก็ไปเร็วนะครับแต่ว่านี่คือทิศทางที่ทุกคนกำลังมุ่งไปนะครับและมันก็เป็นไปตามเทรนด์ของเรียกว่าทั้งโลกทั้งมนุษยชาติเลยก็ได้นะครับถ้านึกถึงพัฒนาการของมนุษยชาติเนี่ยสุดท้ายแล้วทิศทางมันก็เหมือนกันก็คือเรื่องของทำอะไรที่มันเจาะจงมากขึ้นชำนาญพิเศษมากขึ้นนะครับคือจากทำอะไรกว้างๆก็ทำอะไรให้แคบลงแล้วก็ทำให้เก่งขึ้นซึ่งก็เหมือนกันนี้กันแหละครับที่เราทำกับ Cloud นะครับซึ่งเวลาเราคิดถึงเรื่อง Cloud ใช่ไหมครับก็เหมือนกันเลยคือหลายๆบริษัทนะครับส่วนมากที่อยู่ในห้องนี้นะครับยกเว้นบริษัทนี้ละกันไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเราต้องทำโครงสร้างพื้นฐานยังไงหรือว่าจะดูแล Data Center ของเรายังไงได้บ้างให้ผู้ชำนาญการเขาเป็นคนจัดการให้น่าจะดีกว่าใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เรารู้นะครับเรารู้ว่าเราจะคุ้มครองลูกค้าของเรายังไงเรารู้ว่าเขาเผชิญความเสี่ยงอะไรคุณรู้ไหมคุณก็รู้ใช่ไหมครับนั่นคือสาเหตุที่เราต้องทำงานร่วมกันนี่แหละครับต้องเป็นพาร์ทเนอร์กันและนั่นคือสาเหตุที่หลักการของเรานะครับใน Botech เนี่ยเราเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อกันครับมันเป็นเรื่องของทำร่วมกันเราจะแข็งแกร่งมากขึ้นเราจะทำอะไรได้ดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้ลูกค้ามันได้สิ่งที่ต้องการมากขึ้นที่ต้นทุนที่ดีขึ้นครับผมว่านั่นก็คือทิศทางของเราครับเมื่อกี้อธิบายที่ดีมากเลยนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับเวลาผมทำงานกับลูกค้าเนี่ยก็คือตอนนี้ทุกคนก็คงไม่มีใครอยากตั้งเซิร์ฟเวอร์มาในตึกแล้วล่ะครับแต่ถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนจากระบบเก่ามาเป็นระบบใหม่เราจะไปยังไงดีล่ะผมขออนุญาตเสริมได้ไหมครับสิ่งที่ผมมองว่าเป็นเทรนด์ที่ผมเริ่มสังเกตนะครับในด้านนี้เนี่ยเพราะว่าหลายๆองค์กรนะครับเขาไม่อยากจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองครับนั่นก็คือโอกาสสำหรับบริษัท InsurTech นะครับเพราะว่ามีอีกหลายบริษัทข้างนอกก็มีเพียบเลยนะครับแล้วสำหรับบริษัท InsurTech นะครับโอกาสก็คือการที่มีโอกาสได้คุยเรื่องต่างๆเหล่านี้กับบริษัทผู้ให้ประกันภัยแบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็บอกว่าเอาละเราอยากช่วยคุณนะเราอยากจะทำงานกับคุณในการจะช่วยให้คุณสามารถจะทำอะไรต่างๆได้ถ้ามองจากประวัติศาสตร์ของเทคโนโลยีนะครับอย่างเมื่อ20ปีที่แล้วนะครับหรือ15ปีก็ได้โลกของเราเนี่ยก็เจอกับ disruption การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คือทุกคนบอกว่าต้องการจะ disrupt ยังไงต้องการจะเปลี่ยนโลกยังไงแต่บริษัท InsurTech ส่วนมากเนี่ยเรียกเลยว่าบริษัทInsurTech ทุกที่ผมได้เคยเห็นนะครับในยุคนั้นเนี่ยเป้าหมายของเขาไม่ใช่ต้องการจะ disrupt วงการประกันภัยเป้าหมายของเขาและผมเองก็เช่นเดียวกันเนี่ยคือต้องการจะทำให้อุตสาหกรรมประกันภัยส่งพลังมากขึ้นและดีขึ้นและช่วยเขาเปลี่ยนผ่านไปสู่อนาคตได้สำหรับบริษัทประกันภัยอาจจะยากนะครับในการจะเปลี่ยนผ่านในรูปแบบนี้เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติอาจจะเป็นเรื่องของทีมงานอาจจะเป็นเรื่องของการรับความเสี่ยงต่างๆเราเข้าใจครับว่ามันมีหลายสาเหตุที่ทำให้เขาเปลี่ยนได้ช้าแต่นั่นแหละครับคือโอกาสสำหรับพวกเราบริษัท InsurTech ว่าจะช่วยให้เขาพัฒนาได้เร็วขึ้นได้เมื่อกี้มีการพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพด้วยใช่ไหมครับคร่าวๆนะครับคือจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของแน่นอนประสิทธิภาพก็คือเราก็อยากจะทำให้มันเร็วขึ้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการพัฒนาทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งโมเดลธุรกิจใหม่แล้วก็เรื่องของ Agentic AI ด้วยใช่ไหมครับเรื่อง AI นะครับก็คือ
นั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทุกคนต้องการมาใช้ระบบใหม่ใช่ไหมครับผมขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับเอาแบ็กกราวด์ผมก่อนคือผมไม่ใช่คนที่มาจากสายเทคนะคือผมเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเทคแบบพวกนี้ผมไม่รู้เรื่องหรอกผมอาจจะพูดอะไรที่ต่างจากทางฝั่งนี้ก็ได้นะแต่สิ่งที่ผมมองนะครับจากคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยคือส่วนหนึ่งของผมเนี่ยคือผมไม่ได้แคร์หรอกว่ามันอยู่ในคลาวด์หรือมันจะเป็นเมนเฟรมอยู่ในตึกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดความเร็วมากขึ้นหรอกแล้วจริงๆการที่ย้ายไปอยู่บนคลาวด์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นหรืออินทิเกรตได้ดีขึ้นหรือใช้ AI ได้มากขึ้นผมว่าใช้คลาวด์ไม่ใช้คลาวด์มันไม่ใช่ประเด็นหลักแต่ว่ามันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นได้โฟกัสเวลากับสิ่งต่างๆที่เราควรจะใส่ใจมากขึ้นโดยไม่ต้องสนใจว่าหลังบ้านมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าแน่นอนคืออย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องการให้ระบบมันอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับการที่มีคลาวด์แค่แน่นอนมีระบบสำรองมีความปลอดภัยเรื่อง IT ต่างๆมากมายที่จะเป็นประโยชน์ที่มาพร้อมกับคลาวด์ฟรีๆเลยนะโอเคคือคุณต้องจ่ายค่าคลาวด์แหละแต่มันมีระบบความปลอดภัยต่างๆมากมายที่มันเป็นบริการเสริมที่จะมาพร้อมกับมันซึ่งจะทำให้เราไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆที่มันน่าสนใจมากกว่าแต่จริงๆแล้วมันคลาวด์ไม่คลาวด์มันไม่ได้เกี่ยวกับความเร็วนะครับก็คือไม่ได้แปลว่าย้ายไปอยู่บนคลาวด์แล้วคุณจะทำทุกอย่างได้เร็วขึ้นคุณต้องคิดถึงทั้งกระบวนการภายในทั้งหมดนะครับคุณอาจจะต้องคิดถึงเรียกว่าทัศนคติของตัวเองด้วยนะครับว่าเราคิดยังไงแล้วก็มองในเรื่องของเทคโนโลยีหลักๆที่คุณใช้อยู่ด้วยว่ามันถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแค่อะไรบางอย่างมันกระทบกับทุกอย่างในองค์กรหรือว่ามันถูกสร้างมาในรูปแบบที่เป็นไมโครเซอร์วิสที่คุณสามารถจะปรับตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยโดยที่ไม่กระทบกับที่เหลือทั้งหมดก็คือเปลี่ยนสิ่งหนึ่งไม่ต้องไปเช็คทุกอย่างที่เหลือในโลกก็ได้นะครับคือถ้าเราไม่ได้มีระบบสถาปัตยกรรมในระบบของคุณรูปแบบนี้เนี่ยคือจะคลาวด์ไม่คลาวด์มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับตรงจุดนี้ครับโอเคครับคำถามนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคลาวด์นะครับแต่ว่าอยากให้มองในมุม InsurTech หน่อยครับว่า3ส่วนโอเคแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการจัดจำหน่ายในสายของเครือข่ายของอุตสาหกรรมซึ่งมันเป็นเรื่องซับซ้อนมากครับสามารถจะทำอะไรได้บ้างไหมครับในเรื่องของการจัดจำหน่ายเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีไปช่วยหรือว่าแน่นอนมันต้องมีทั้งเทคทั้งคนมาประกอบกันมุมมองของคุณเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของการทำธุรกิจหรือโมเดลธุรกิจในด้านนี้ครับว่า InsurTech จะช่วยอะไรให้กับเขาได้บ้างครับสำหรับธุรกิจเนี่ยก็คือเขาแน่นอนธุรกิจนี้เขาต้องการคนอยู่ครับคือผมคิดว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่ต้องคุยเนาะในช่วงนี้คือผมมองว่ามันมีหลายวิธีนะคะซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เราสามารถกระจายการขายประกันได้มากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์แต่มันก็ไม่ได้ทำได้กับทุกกระบวนการหรือทุกสินค้าประกันอะไรเงี้ยนะคะคือสุดท้ายแล้วเราต้องดูด้วยว่าลูกค้ารับได้ไหมแต่เทคโนโลยีหลักๆที่เราเนี่ยคิดว่าสามารถนำไปใช้ได้นะก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยคุณต้องเข้าใจลูกค้าคุณก่อนนะฮะวิธีคิดเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจลูกค้าปุ๊บนะคุณก็ไม่สามารถที่จะให้ประกันที่สอดคล้องความต้องการของเขาได้คือคุณจะไม่สามารถที่จะให้ผลิตภัณฑ์หรือว่าประกันที่มันเหมาะกับความต้องการเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือสมมุติว่าสมมุติทำอะไรอยู่แล้วคุณส่งข้อความให้ลูกค้าสุ่มๆแล้วคุณไม่รู้เวลาผิดกาลเทศะอย่างเงี้ยคุณไม่เข้าใจนะว่าคุณนำเสนออะไรแล้วลูกค้าต้องการจริงๆไหมอันเนี้ยคือปัจจัยหลักนะคะความสำคัญเลยคุณต้องรู้ว่าบริบทเนี่ยมันถูกต้องนะฮะนี่คือเหตุเลยนะคะเพราะทำไมเราถึงต้องพาร์ทเนอร์กันกับบริษัทเอกชนหรือคอร์ปอเรทต่างๆแบบเนี้ยมันทำให้เราเข้าถึงลูกค้าได้ทำให้มีการปฏิสัมพันธ์กันได้จริงๆนะฮะถ้าคุณมองถึงถ้าคุณซื้อบ้านเอางี้ละกันคือมันก็ต้องคิดถึงประกันบ้านอะใช่ไหมไม่ใช่ไปคุยชวนเขาคุยเรื่องรถใช่ไหมถ้าเขาซื้อรถคุณก็ต้องชวนเขาคุยเรื่องรถอะไรแบบเนี้ยถ้าเรามีพาร์ทเนอร์ทำให้เทคโนโลยีมันสามารถที่จะทำให้คนเป็นพาร์ทเนอร์กันได้ง่ายขึ้นนะฮะนี่เลยเป็นเสาที่2แล้วฮะที่ผมว่ามันจำเป็นมากๆเลยในการทำงานคุณต้องทำมาให้เส้นทางของลูกค้ามันราบรื่นนะฮะถ้าเขาเดินไปเดินมาแล้วคุณก็แบบไม่รู้ว่าเขาอยากได้อะไรคุณจะไม่ตรงเป้าอ่ะถ้าถามคำถามเป็นพันๆคำถามเพื่อจะให้เข้าใจเขาก็ทำไปเถอะฮะดีกว่าสุ่มๆแล้วไม่รู้นะคือเราต้องไปเป็นในส่วนของทำงานแบบเป็นที่ปรึกษามากกว่านะทีนี้มันมีความการประสิทธิภาพนะเรื่องการจัดการอย่างเช่นเรื่อง call center อย่างเงี้ยคืออย่างเช่นเข้าไปอย่างเงี้ยมันมีสมมุติถ้าร้านบูธอย่างเงี้ยร้านขายของนะมันอยู่ติดกันมีบูธนึงบอกว่า
สามารถที่จะมีซูเปอร์พาวเวอร์ใน call center ได้อันนี้เป็นบูธ2บูธตั้งอยู่ติดกันนะฮะซึ่งมันเป็นในฝั่งเทคผมโทษทีผมจำร้านไม่ได้นะฮะว่าชื่อร้านอะไรแต่ว่ามันพูดจาประมาณนี้แหละบอกว่ามันก็รับสายโทรศัพท์ลูกค้าแล้วก็อธิบายมีคำปรึกษาให้ฟังนะฮะจะได้ไม่ให้ลูกค้าต้องมานั่งพิมพ์เองอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยทางเอเจนต์เนี่ยจะแค่ดูกับว่าลูกค้าต้องการอะไรจริงๆนะฮะปรากฏไปมาเนี่ยมันประสิทธิภาพมันสูงขึ้นคุยกับลูกค้าได้เร็วขึ้นนะฮะถ้าคุณเข้าไปคุยกับ3บูธเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะบูธแบบเนี้ยถ้ามันเจ๋งๆเนี่ยมันก็สามารถจะเป็นตัวที่มาทดแทนคนได้นะคะบางทีซึ่งมี AI มาช่วยเนาะคือผมก็จะบอกว่ามันก็เป็นเขาวงกตนะคะวนเวียนไปในระบบ call center นี่แหละมันคล้ายๆกับการที่เรากระจายการขายเหมือนกันถ้าคุณมีความเชื่อว่าเราต้อง empower หรือว่าเสริมแรงเสริมทักษะให้เอเจนต์เนี่ย AI มันก็ทำได้นะคือผมบอกว่า AI เนี่ยไม่สามารถจะแทนมนุษย์ได้ 100% นะฮะแต่สามารถช่วยได้บางอย่างบางประเด็นนะฮะซึ่งผมไม่รู้ผมตอบคำถามคุณไหมนี่ผมคุยกว้างๆนะฮะคุณมองว่ามุมมองเป็นยังไงจะทำให้แบบการพัฒนาของเทคโนโลยีมันเป็นยังไงแล้วมันช่วยธุรกิจได้ยังไงผมมองว่าผมไม่ค่อยรู้นะคะเทคโนโลยีแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยผมรู้สึกว่าผมต้องเรียนรู้เทคโนโลยีทุกวันเลยนะแล้วกับคนที่อยู่ในฝั่งธุรกิจเนี่ยผมอยากบอกเลยว่าเป็นงานของเราเลยนะฮะที่จะต้องให้ความรู้ต้องมีความรู้มากที่สุดนะถ้าคุณไม่รู้สะกด APIไม่รู้อะไรเนี่ยก็ไปเรียนภาษานะมันจำเป็นมากที่คุณต้องเรียนถ้าคุณไม่รู้เนี่ยก็ลองไปเล่นดูนะลองใช้เลยที่ผมจะแนะนำก็คือในฐานะคนที่ทำงานธุรกิจเนี่ยเราต้องรู้ให้มากที่สุดนะคะเพราะอะไรนะเพราะถ้าคุณเนี่ยดูภาพของมหาภาคในโลกนี้นะฮะเทรนด์ของมันนะความจริงคืออะไรคุณอาจจะคิดถึงเทรนด์ในแบบ2ปี5ปี3ปีก็ได้นะแต่ผมดูเทรนด์เนี่ยสักเป็น1,000 ปี 2,000 ปีเลยแบบกว้างเลยไกลๆเลยนะคะถ้าคุณมองอย่างนั้นเนี่ยมันจะมี1เทรนด์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะก็คือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนตลอดเวลานะไม่ว่าจะเป็นการนวัตกรรมนู่นนี่นั่นหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ AI ก็ตามนะครับแต่ถ้าคุณมองดูในฐานะที่เป็นความเปลี่ยนแปลงเป็นการปฏิรูปอย่างเงี้ยมันสร้าง Impact ในบริษัทเยอะแยะมากมายคนที่ชนะนะฮะคือคนที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าคุณต้องเป็น developer ไม่ต้องใช้ Gemini นะฮะคุณไม่ต้อง develop เองก็ได้นะพวกเนี้ยแต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องรู้นะว่าสุดท้ายคุณใช้เทคโนโลยีอย่างไรไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ผลิตเป็นผู้นำเลยก็ได้นะแต่คุณต้องเข้าใจนะฮะว่าอันเนี้ยมันทำยังไงแล้วทิศทางของโลกเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วถ้าพูดถึงโลกการประกันเนี่ยแล้วคุณเอาลูกแก้ววิเศษมาแล้วถามว่าในปีหน้าอีก100 ปีบริษัทประกันจะเป็นยังไงธุรกิจจะเป็นยังไงเนี่ยทีนี้คำถามคืออะไรมันจะอยู่ในโลกใบเดิมแบบนี้ไหมหรือคุณต้องแบบสมมุติเป็นเหมือนคล้ายๆว่ารถชนแล้วบริษัทประกันมาไหมแล้วตกลงคุณต้องดูว่าคุณขับรถเองไหมอีก100 ปีคุณอาจจะไม่ได้ขับรถเองแล้วนะหุ่นยนต์ขับให้อย่างเงี้ยแล้วบริษัทประกันจะเป็นยังไงถ้าคุณอยู่ในพื้นที่บริษัทประกันรถนะฮะแล้วยังไงนะฮะบางทีเป็นออโต้เป็นอินชูรันแบบที่รถขับเองอย่างเงี้ยนะแล้วอุตสาหกรรมจะเป็นยังไงอีก100 ปีนะในเมื่อการที่รถมันขับตัวเองนะคุณไม่ต้องขับแล้วนะแล้วรถยังไงนะคืออย่างที่เมืองจีนเล่าไปนะฮะคือ low altitude economy นะฮะแล้วรถทำอะไรได้บ้างรถมันบินได้นะฮะเป็นยังไงนะกับบริษัทประกันน่ะเพราะอะไรถ้าคุณสะท้อนสิ่งเหล่านี้เทรนหน้าตาแบบเนี้ยแล้วคุณสะท้อนไปที่สิ่งที่คุณพยายามจะสรุปเนี่ยคุณสรุปอะไรได้บ้างนะฮะ AI เนี่ยมันมีพลังมหาศาลนะครับแต่มันไม่ได้แปลว่ามันเป็นเหมือนแชทบอทอ่ะมันไม่ใช่แค่แชทบอทนะคือมันเป็นการผสมผสานของ generative AI หรือว่าสิ่งต่างๆมีสิ่งที่เรียกว่า predictive AI ด้วยมันเป็นตัวทำนายอนาคตนะฮะถ้าทีมคุณแค่ Gen AI เป็นนะโอ้โหคุณต้องหาไปสู่สิ่งที่เรียกว่า predictive AI นะฮะคือทำนายอนาคตด้วยคือการผสมผสานเหล่านี้เนี่ยคุณจะมาสู่คำทำนายฮะซึ่งนำไปสู่การป้องกันนะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมองบริษัทสมมุติว่าธุรกิจประกันอีก100 ปีเนี่ยความฝันของผมคืออะไรนะคือผมจะพูดแบบซอฟๆนะฮะให้กับอุตสาหกรรมนี้ก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจผมเวลาผมเล่านะความฝันของผมก็คือว่าอุตสาหกรรมประกันเนี่ยไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยเพราะอะไรนะเพราะว่ามันเป็นการป้องกันความเสียหายตั้งแต่ต้นแล้วครับตั้งแต่ต้นน้ำเลยคุณขับรถ
รถขับตัวเองรถปุ๊บมันก็หยุดนะคะคือทำให้ไม่มีอุบัติเหตุขึ้นนะอย่างเงี้ยแหละอย่างเช่นป้องกันไฟอัคคีภัยอย่างเงี้ยมันทำให้ไฟเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นหรือถ้าเกิดขึ้นก็ไม่เกิดความเสียหายผมฝันในโลกแบบนั้นนะฮะกับ AI กับ Cloud เทคโนโลยีก็อีกนะการเรียนรู้สิ่งกันและกันเรียนรู้ภายในเมืองไทยแล้วก็ข้างนอกเมืองไทยด้วยอย่างนี้นะฮะสิ่งเหล่านี้มันจะนำพวกเราไปสู่อนาคตได้เราต้องเรียกว่าต้องช่วยกันป้องกันนะคะเพราะผลสุดท้ายแล้วคุณน่าจะไม่อยากจะให้เกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วนะคือไม่ขาหักแล้วก็ต้องมาจ่ายตังค์คือมันก็ดีที่มีคนมาจ่ายให้ใช่ไหมแต่ไม่หักดีกว่าถูกไหมฮะคือผมก็เชื่อว่าเราเนี่ยต้องรักในการทำงานในการป้องกันมากขึ้นนะฮะคือพูดถึง100 ปีถัดจากเนี้ยคุณจะทำอะไรคุณอยากได้ประกันแบบไหนแล้วเราต้องสร้างอะไรในอีก5 ปีซึ่งนำไปสู่ทิศทางในฝันตอนนั้นอีก100 ปีนะฮะคือผมเห็นด้วยนะฮะมันโอ้โหเบิกเนตรมากนะฮะคือผมก็รู้สึกว่าผมอาจจะมีเดี๋ยวจะเปิดคำถามให้ทางในห้องถามนะฮะคุณฟิลิปผมว่าสุดยอดมากนะฮะที่คุณได้เล่ามาเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจได้มากเลย